สวัสดีครับกลับมาเจออีกรอบหนึ่งนะครับก็งานนี้ผมได้ไปถ่ายคอนเสิร์ตบูริน The Sound Voyager นะครับมีอะตอมและเอิร์ธแล้วก็มี Special Guest เป็นแหนมรณเดชตุลนภัสเป็นคุณป้าสปายแล้วก็วง The Soul Smith ที่เล่นข้างหลังนะครับผมต้องขอบคุณพี่โอ๊คและพี่เต้นะครับจาก Mark Soft ที่จัดงานนี้ขึ้นแล้วก็ให้ผมไปช่วยถ่ายรูปในงานรอบนี้ผมก็เอาของเล่นมาลองนะครับอันนี้เป็นของเล่นเก่าแต่เพิ่งได้เอามาลองถ่ายวิดีโอ360องศาก็เป็นกล้อง Ricoh Theta S4 นะครับก็จะได้มุมแปลกๆไปอันนี้ก็คือถ่ายตอนที่เปิดตัวมีบูรินออกมาร้องเพลงนะครับนี้ใช้เลนส์21เป็น wide angle นะครับต้องการจะเก็บบรรยากาศในเฮาส์ว่าเป็นไงบ้างผมก็รอแสงไฟ2เฮาส์อันนี้เป็นสถานที่เดียวกับที่ผมมาถ่ายคอนเสิร์ตกระแตอาสยามเมื่อประมาณ2 เดือนก่อนนะครับก็หลักๆผมจะใช้21กับ50แล้วก็สลับกับ75บ้างก็จะปักหลักส่วนมากอยู่หน้าเวทีอันนี้ผมก็รอจังหวะพีคจบเพลงนะครับพอดีแสงสวยพอดีถ่ายสักแป๊บหนึ่งก็จะพอกะประมาณแสงได้นะครับก็นี่ก็เดินเข้ามาแล้วก็จังหวะพอดีเลยหลักๆก็จะใช้ F แล้วก็ Speed Shutter คงที่นะครับแล้วก็ขยับ ISO เอาก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ปุ่มปรับ ISO ข้างๆของกล้องไลกา M10 ด้วยความบังเอิญนะครับก็อยู่ตรงนั้นมาเล่นให้เห็นพอดีในภาพที่เป็นดาวแฉกๆขึ้นมานี่เป็นเอกลักษณ์ของเลนส์ตัวนี้ครับเป็นเลนส์ไซส์21มิลแล้วก็นี้พอดีถ่ายอยู่รู้สึกว่าใกล้เกินไปแล้วก็เลยต้องขอขยับมาให้มีระยะถ่ายนิดนึงนะครับก็จะได้เก็บ3คนได้พอดีก็อันนี้ผมก็เก็บไปเรื่อยๆรอจังหวะอันนี้ผมก็โฟกัสก่อนนะครับแล้วก็ใช้ Live View ถ่ายเพราะว่าตัว Viewfinder ซัพพอร์ตกว้างสุดแค่28มิลจะมองไม่เห็นทั้งเฟรมนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นพี่แหนมบ้างนะครับอันนี้ผมใส่เลนส์50มิลแล้วก็ลองเล็งๆดูรู้สึกว่าระยะจะห่างเกินไปหน่อยก็เลยกระทุ้งเข้าไปนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็สังเกตว่าพี่แหนมพยายามจะเล่นกับคนดูก็เลยเล็งๆเผื่อทิ้งระยะไว้ข้างบนนะครับตอนนี้เป็นอะตอมนะครับก็ถ่ายเหมือนพี่แหนมเมื่อกี้เลยตำแหน่งใกล้เคียงกันก็รอจังหวะแล้วค่อยเก็บรูปนะครับผมลองเปลี่ยนมุมบ้างนะครับนี่ลองมาเดินรอบๆดูแล้วก็พี่บุญลินลงมาพอดีครับก็ ISO มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดนะครับตอนนั้นก็ปรับเป็น ISO 10,000แล้วก็พยายามหาโฟกัสแล้วรอจังหวะแสงให้เกิดริมไลท์ขึ้นมานะครับแล้วพอดีเห็นว่าพี่บุรินทร์เริ่มขยับปุ๊บผมก็เข้าไปหน้าเวทีตามไปนะครับก็กะว่าเผื่อจะได้เก็บด้านหลังพร้อมกับคนดูบ้างนะครับนี่ก็ไปถึงก็ปรับแสงก่อนแล้วก็โฟกัสพอดีเข้าที่ปุ๊บก็ลองเล็งดูนะครับนี่ก็เก็บไปเรื่อยๆรอจังหวะนี่ผมใช้ F8 นะครับก็อยากได้ระยะชัดลึกจะได้เห็นทั้งพี่บุรินทร์แล้วก็คนที่มาดูชัดในภาพก็เข้าไปใกล้มากขึ้นแล้วรอจังหวะพีคนะครับก็โชคดีไฟ2ที่เฮาส์พอดีพี่บุรินทร์ขึ้นกลับไปบนเวทีผมก็เข้าที่ใกล้ๆที่เดิมนะครับจะได้เก็บทั้งพี่บุรินทร์แล้วก็วงข้างหลังครับนี่ก็กดไปประมาณ 2-3 รูปแล้วนี่เช็คโฟกัสอีกทีนึงเผื่อหลุดนะครับก็กลับไปรอจังหวะอีกทีนึงรูปที่ได้โชคดีมากนะครับเพราะว่าได้พี่เขาหันมามองกล้องแล้วก็แบ็คกราวด์ข้างหลังเป็นชื่อพี่พอดีนี่เปลี่ยนเป็นเอิร์ธบ้างนะครับก็เพิ่งขึ้นเวทีอันนี้ผมก็เล็งๆแล้วรู้สึกว่าห่างไปนิดนึงแล้วก็ติดมอนิเตอร์ตัวด้านหน้านะครับก็มาเล็งเป็นรอบช่องไปเพลงเพราะครับก็เลยให้ฟังกันหน่อยเลนส์50ค่อนข้างจะโล่งนะครับเวลาถ่ายคอนเสิร์ตผมก็เลยเอาไฟข้างหลังมาเป็นองค์ประกอบเข้าไปด้วยสังเกตว่าดาวจะไม่ขึ้นเท่ากับเลนส์ไซส์นะครับนี่โทนแสงก็เริ่มเปลี่ยนนะครับเจอแสงนี้ผมก็ทำไม่ค่อยถูกเหมือนกันก็เลยทำเป็นรูปขาวดำนะครับก็จะได้เห็นไฟข้างหลังแล้วก็มือกลองนิดนึงนะครับก็
รีเบรกปุ๊บผมก็มาเช็คไฟว่าเป็นยังไงบ้างนี่ก็กลับไปต่อนะครับนี่พอดีผมสังเกตเห็นว่าข้างหลังจอดับไปนะครับก็จะทำให้ตัวเอิร์ธเด่นขึ้นมาเยอะนะครับผมก็ยังปักหลักอยู่ที่เดิมนะครับก็มีแฟนๆข้างหลังเริ่มอินก็มีโดนมาโขกหัวบ้างนะครับแต่ก็เป็นส่วนของงานนะครับก็ตรงนี้ก็ได้ช็อตมาโอเคพอสมควรนะครับแล้วก็มีช็อตนี้แต่บังเอิญไม่ได้เปิดวิดีโอก็เลยไม่มีเบื้องหลังให้ดูก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเริ่มเสียทรงก็มาบังจอเล็กน้อยนี่ผมก็ถ่ายแล้วก็เห็นว่ามีแฟลร์เยอะไปหน่อยก็เลยตอนทำรูปมาทำเป็นรูปขาวดำนะครับพอดีถ่ายรูปต่อไปก็จะหลบให้ต่ำลงเพื่อบังให้หลอดไฟนั้นเป็นริมไลท์อยู่ข้างบนแทนผมก็เก็บรูปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กะว่าจะรอจังหวะพีคตอนช่วงจบท่อนจังหวะนี้ก็รัวเลยครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะตอมนะครับผมก็ยังใช้เลนส์75มิลอยู่ก็เก็บรอจังหวะไปเรื่อยๆครับจะสังเกตว่าเสียงด้วยกล้องตัวนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่านี่อยู่ใกล้เวทีข้างหน้ามากๆแล้วก็เสียงมันคลิปไปนะครับนี่ผมถ่ายแป๊บหนึ่งก็กล้องวิดีโอแบตหมดนะครับก็เลยไม่ได้มีเบื้องหลังให้ดูกันอันนี้ก็เป็นภาพอื่นๆที่ถ่ายได้จากในงานรอบนี้ผมปักหลักอยู่หน้าเวทีซะส่วนมากนะครับก็จะใช้เลนส์21มิลกับ50สลับกับ75บ้างส่วนเลนส์35งานนี้นี่เก็บอยู่ในกระเป๋าจอดเลยนะครับตอนช่วงท้ายก็มีพี่ตุลมาเปิดแผ่นนะครับดนตรีงานนี้เจ๋งมากเลยนะครับต้องขอบคุณวง The Soul Smith นะครับที่มาเล่นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมสวัสดีครับ